ชมวิวมุมโปรดพี่ลินนะคะมุมนี้ชอบมากเลยค่ะเป็นมุมทางเดินเข้าบ้านนะคะชอบตรงที่เขาให้ออกซิเจนเราอะค่ะมันหายใจสะดวกแล้วก็สดชื่นมากค่ะอากาศนะคะตอนนี้ผีเสื้อกำลังบินมาตอมดอกไม้แมวมาแล้วค่ะยินเสียงมาหากินหญ้าแล้วแมวดำค่ะมันก่อนแมวขาวนะคะคลิปนี้ก็พาชมโปรดแป๊บหนึ่งนะคะสักนาทีสองนาทีค่ะร้องอะไรจ๊ะมีนกบินแบบข้างบนเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้ท้องฟ้าแดดจัดเลยค่ะช่างภาพถ่ายนี่ตัวดำปี่ดำคือดำแล้วค่ะคือแขนดำนะคะไม่ได้ใส่ปอกแขนกันแดดค่ะแบบเพียวๆเลยนะคะได้ยินเสียงนกร้องไหมคะนกร้องดังมากนกเยอะนะคะเขามาเกาะนี่มุมสวยมากค่ะต้นไม้ฟอกอากาศนะคะรู้สึกว่ายืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วแบบหายใจโล่งมากเลยค่ะมันจะสดชื่นนะคะลูกอากาศดีค่ะเวลาร้อนๆก็จะมาหลบใต้ต้นพุทธานนี่แหละก็มีต้นมะม่วงด้วยนะคะนี่ค่ะต้นส้มโอนะคะนี่ส้มโอปลูกเองหมดเลยนะคะสวยค่ะสวยมากโอเคค่ะพาชมมุมโปรดนะคะชอบมากค่ะมุมนี้เราเดินเข้าบ้านนะคะสดชื่นมากค่ะค่ะเราจะปลูกไว้สองฝั่งนะคะก็คือลิ้นมังกรกับกวักมรกตแล้วก็ต้นเศรษฐีนะคะต่อไปก็จะเป็นเฟิร์นแล้วก็ต้นเข็มมะยงชิดนะคะแล้วก็หอกพระอินทร์นะคะบ้านงาช้างนั่นเองนี่ค่ะวิวสวยๆวิวหลักล้านนะคะสวยมากค่ะมุมนี้โปรดมากจะนั่งบนเตียงไม้ไผ่นี่แหละค่ะสดชื่นมากค่ะได้ออกซิเจนนะคะตอนกลางวันแต่ถ้าอยากได้ออกซิเจนกลางคืนก็ต้องลิ้นมังกรค่ะคือเอาไปปลูกไว้ในบ้านนะคะตั้งไว้มุมต่างๆในห้องนอนก็ได้นะคะเขาก็จะขายออกซิเจนให้เราตอนกลางคืนค่ะมันสุดยอดค่ะมันเยี่ยมมากเลยค่ะเพื่อนๆทำเลยนะคะถ้าบ้านไหนไม่มีลิ้นมังกรก็มาเอาบ้านพี่ลินนี่ค่ะเดี๋ยวแยกหน่อให้นะคะเดี๋ยวถอนให้นี่ค่ะก้อนเนี้ยก้อนนี้นะคะแยกไปปลูกเยอะแล้วนะคะโน่นตรงริมรั้วค่ะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะพี่ลินแยกไปปลูกริมรั้วเพียบเลยค่ะตอนนี้กำลังงามนะคะลินมังกรค่ะเนี่ยกระถางนี้แหละค่ะกระถางหน้าบ้านเนี่ยค่ะสวยมากเขาออกช่อให้เราออกดอกให้เราชมนะคะเห็นไหมคะสวยค่ะแมวยังชอบเลยค่ะแมวก็จะชอบมาแบบนอนเล่นแบบดูดอกมังกรดอกลินมังกรนะคะที่คลิปก่อนนะคะที่ลงไว้ให้ดูนะคะแมวก็ชอบนะนี่ต้นเศรษฐีวินสันนี่ต้นนี้งามมากนะคะต้นเล็กๆแต่ดอกทั้งปีอะค่ะสโลแกนต้นนี้คือต้นเล็กนิดเดียวนะคะดอกทั้งปีมีที่ไหนนะคะมีที่นี่ค่ะที่เดียวนะคะต้นเล็กๆแถมดอกทั้งปีอะค่ะดอกไม่หยุดเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็มีดอกแล้วค่ะเนี่ยเตรียมบานอีกแล้วค่ะเนี่ยสองช่อเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยถ้าอย่างนี้คือเขาเป็นดอกนะคะดอกเศรษฐีค่ะกำลังแตกใบสวยมากว้าวยอดค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรา
ขอนั่งหลบลมร้อนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนท่านไหนอยากได้พันลิ้นมังกรนะคะบ้านพิรินก็ทักมาใต้โพสต์นะคะเดี๋ยวจะส่งให้ค่ะโอ้สวยมากค่ะฟรีนะคะเดี๋ยวให้ฟรีเลยเอาพันไปขยายหน่อยค่ะสวยงามจริงนะคะพันนี้พันนี้พันเงินล้านนะคะจะบอกให้นะคะเคยแบ่งหนอไปที่บริษัทแล้วค่ะแบบเอาไปให้ที่ออฟฟิศปลูกนะคะเขาโตงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะลิ้นมังกรพันนี้นะคะขอบทองค่ะขอบเขียวก็มีนี่ขอบเขียวนะคะนี่ค่ะขอบเขียวมีขอบเขียวก็ขอบทองค่ะจะเอาขอบไหนเพื่อนๆทักมาเลยค่ะถ้าอยากได้